body went numb like a minute ago. I can't feel a thing from my head to toe. I lost my mind, man, I'm out of control. I can't stop, no, thinking I'm about to blow. Like a dog fight, you will see the bullets fly. More cry and there ain't gonna be a place to hide. I got something that's deep inside, like an instinct saying there gonna be a fight. I can feel the eye of a hurricane. It's calm now, but I know that it's bound to change. I see the fight in the rise from a lot of pain. I feel the energy rise and some change. ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับผมวิโรจน์ Run Stop เช่นเคยนะครับวันนี้ครับก็ทางเราและทีมงานก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาพบกับรถบ้านอีกคันนึงนะครับซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เพื่อนๆได้เคยชมคลิปก่อนหน้านี้ของเราก็คือจะมีรถบ้านนะครับติดตั้งชุดเบรกสำหรับโจทย์ในวันนี้ครับสำคัญอย่างนี้ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยครับต้องการอัปเกรดเบรกหลังนะครับซึ่งจริงๆแล้วเดิมของรถรุ่นนี้ครับก็คือพื้นฐานจะเป็นตัวรีโวนะครับซึ่งหลังเนี่ยจะเป็นดัมเบรกซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นระบบดัมเบรกเนี่ยครับทำให้เบรกมีอาการที่อาจจะตื้นแล้วก็ความรู้สึกกับการตอบสนองเนี่ยไม่ไวเท่าที่ควรแล้วยิ่งด้วยของน้ำหนักรถที่มีน้ำหนักหลายตันด้วยแล้วเนี่ยทำให้ชุดแปลงหลังเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างยิ่งเลยก็คืออยากต้องการที่จะเปลี่ยนจากดำเนี่ยเป็นดิสซึ่งทางเราก็มีตัวที่จะตอบโจทย์กับลูกค้าในกลุ่มนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัว R3 ดิสหลังในรถบ้านเนี่ยจะมีขั้นตอนติดตั้งง่ายๆยังไงบ้างแล้วจะทำให้เสริมสมรรถนะหยุดได้อย่างมั่นใจอย่างไรเดี๋ยวตามชมพร้อมๆกันเลยครับHands up, protect your face. You get blows to the dome and the blood you'll taste. You got one shot, so no mistake. Pick your spot, let it rock, let out all the rage. It's a new me, ain't afraid of anything. You can put me in the middle of any ring. I will come out a champ when the hands swing. Watch out, you'll be knocked out in a blink. I can feel the eye of a hurricane. It's calm now, but I know that it's bound to change. I see the fight in the rise from a lot of pain. I feel the energy rise and some change. Yeah, I'm in deep now. My ears ring, it's about to get loud. My heart beats, I'm about to black out. So watch out. There ain't no going back now. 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 Get ready to brawl. Get ready to brawl! Get ready to brawl! ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งชุดเบรกกับรถรีโวรถบ้านในวันนี้ก็เลยถามว่าถ้าข้างหน้าเนี่ยอยากจะอัปเกรดชุดเบรกเนี่ยโดยที่ว่าไม่เปลี่ยนคาลิปเปอร์ได้ไหมซึ่งก็ทางเราก็ต้องตอบว่าได้ครับจะใส่เป็นชุดจานขยายของตัวรีโวขนาด350มิลลิเมตร FBC Series High Carbon ของทาง Run Stop ครับซึ่งจริงๆในรถรีโวเนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึงก็คือว่าด้านเนี่ยเป็นคาลิปเปอร์4พอร์ตอยู่แล้วถามว่าถ้าจะอัปเกรดเนี่ยก็จะข้ามเป็น6พอร์ตไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่อัปเกรดก็สามารถใส่คาลิปเปอร์เดิม4พอร์ตพร้อมกับจานขยายตรงรุ่นของ Run Stop ซึ่งแน่นอนว่าตัวจานขยายก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการเบรกทำให้เบรกเนี่ยได้เปรียบเรื่องเชิงกลนะครับขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของจานเนี่ยกว้างแล้วก็ใหญ่ขึ้นทำให้ช่วยในการผ่อนแรงในการกดเบรกในน้ำหนักที่เท่าเดิมจะได้ระยะเบรกที่สั้นลงกว่าเดิมครับแล้วก็มาส่วนของด้านหลังนะครับซึ่งเป็นตัวไฮไลท์ของรถคันนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งเดิมเนี่ยครับเป็นระบบดัมเบรกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นระบบดิสเบรกพร้อมกับจาน330มิลลิเมตรพร้อมกับคาลิปเปอร์4พอร์ตก็อีกอย่างก็คือได้ทำการอัปเกรดจานคู่หน้าเป็นจาน350มิลลิเมตรและหลัง330มิลลิเมตรเป็นการแมชชิ่งด้วยขนาดแล้วก็สัดส่วนของจานได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งของการเบรกแน่นอนว่าหลังจากเปลี่ยนระบบดัมเป็นดิสเนี่ยครับคาลิปเปอร์4พอร์ตก็จะทำให้เบรกเนี่ยครับได้ความนุ่มนวลมากขึ้นเนื่องด้วยจะทำให้รถเนี่ยครับมีฟีลลิ่งเหมือนรถเก๋งเลยซึ่งจะเป็นระบบเบรก4ล้อการกดแป้นเบรกเนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลขึ้นพร้อมกับการตอบสนองที่ไวขึ้นนะครับแน่นอนว่าการตอบสนองไวขึ้นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับระยะเบรกที่สั้นลงด้วยทำให้การขับขี่เสริมความมั่นใจให้กับรถที่มีน้ำหนักเยอะขนาดนี้นะครับหลังจากที่ติดตั้งชุดดิสเบรกหลังเนี่ยก็จะทำให้ระยะเบรกเนี่ยสัมพันธ์กับความรู้สึกของผู้ขับขี่นะครับกดเบรกแล้วรู้สึกว่าสามารถที่จะกำหนดระยะเบรกได้อย่างตามใจเลยครับแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะชื่นชอบสาระที่เกี่ยวกับระบบเบรกที่ทาง Run Stop เราเนี่ยครับนำมาฝากเพื่อนๆในทุกๆคลิปเลยยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่สนใจสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับเรามีแอดมินนะครับคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คอยตอบคำถามที่เพื่อนๆยังมีความสงสัยอยู่ให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ในทุกคำตอบเลยครับยังไงผมและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ